เราเข้าสู่เธอเดิมครับร้องต้องดีใช่มากรุงเทพหรือเปล่าฮะใช่ป่ะครับไม่ใช่เพราะว่ากันว่าส่วนใหญ่คนเสียงดังจะหน้าตา